วัสดีครับวันนี้ขอต้อนรับเข้ามาสู่ช่องเปตองชาแนลนะครับก่อนจะรับชมขอคนละ1 ไลค์นะครับเพื่อเป็นการเปิดช่องทางการมองเห็นนะครับผมต้องมาแนะนำโชค YAS ตรงรุ่นกับ Lambretta X 300 X 200ก็ใส่ได้นะครับโดยตัวโชคหน้าเนี่ยตองจะใช้เป็นตัว G Series ส่วนตัวโชคหลังจะเป็น G Top โดย YS จะมี2ซีรีส์ด้วยกันสำหรับ Lambretta X 300ก็คือเป็น G Series กับ G Top ของทั้ง2ชิ้นตองได้ซื้อเองจ่ายตังค์เองไม่ได้รับรีวิวมาโดยรถตองจะเป็น Lambretta X 300รุ่น SR เจนแรกโชคเดิมจะเป็นของ KYB ก็ได้แก้อาการโชคหน้าไปหลายวิธีให้บูทยาวขึ้นอีก1 มิลเปลี่ยนอาร์มลิงก์เป็นลูกปืนให้การทำงานที่ลื่นไม่กระด้างโดยอาร์มลิงก์ตัวเก่าจะเป็นตัวลูกปืนตาเหลือกซึ่งมันค่อนข้างฝืดจึงต้องหยอดน้ำมันบ่อยๆเพื่อให้มันลื่นแต่อาการของโชคเดิมก็ยังมีการกระเด้งกระดอนอยู่ในความเร็วที่สูงจึงอัปเกรดเป็นตัว YS G Series ซึ่งประทับใจมากในฟีลสัมผัสแรกให้การขี่ที่นุ่มนวลเหมือนวิ่งบนพรมตัว YS ตัว G Series ตัวนี้ตองได้มาเป็นตัวมือสองจะไม่มีกล่องไม่มีเครื่องมืออะไรทั้งสิ้นตัววัสดุของโชคจะเป็นงาน CNC ทั้งหมดโชคจะเป็นระบบน้ำมันบวกแก๊สโดยมีซับแทงค์อยู่ด้านข้างทำให้การขับขี่นุ่มนวลโชครุ่นนี้จะเป็นการปรับพีโหลดเป็นการปรับแรงต้านของสปริงส่วนโชคหลังจะเป็นของ G-Top Material ผมว่าคล้ายกันมากแทบจะไม่ต่างกันเลยจะมีต่างแค่2 จุดก็คือตัวปรับ Compression กับตัว Rebound ในกล่องของ YS G-Top นั้นมีแค่ตัว Product โชคแล้วก็ตัวคู่มือใบรับประกันแค่นั้นไม่มีคู่มือในการติดตั้งความรู้สึกแรกที่ได้ใช้ก็คือค่อนข้างนุ่มไม่สะท้านขึ้นหลังแล้วก็ไปให้ทางศูนย์ YS เซตค่าแสกให้และจูนพวก Compression แล้วก็พีโหลดใหม่ทำให้นุ่มกว่าเดิมทางพนักงานของ YS ได้บริการได้ดีมากตัวโชคทั้ง2 รุ่นสามารถทำเข้าเซอร์วิสได้โดยการไปเปลี่ยนน้ำมันโชคแล้วก็ตัวอะไหล่ต่างๆโอลิงโดยอายุการใช้งานก็อยู่ประมาณ 2-3 หมื่นกิโลแล้วก็ 1-2 ปีน้ำมันเครื่องเรายังต้องเปลี่ยนทำไมน้ำมันโชคเราไม่เปลี่ยนล่ะก่อนจะเข้าข้อดีข้อเสียนะครับก็คนที่เปลี่ยนอาร์มลิงก์กับหูโชคเรียบร้อยแล้วข้อดีข้อเสียจะเป็นดังนี้โชคตัว YS G Series ข้อเสียก็คือจะค่อนข้างย้วยต้องปรับตัวพีโหลดก่อนส่วนข้อดีให้ความนุ่มนวลลดแรงดีดได้เยอะมากเวลาใช้งานด้วยความเร็วสูงรีบาวปรับเซตมาได้ดีได้ความเกาะถนนเข้าโค้งได้ดีปลอดภัยขึ้นได้ความสวยงามด้วยข้อเสียของตัว YS G-Top ก็คือจะมีราคาที่ค่อนข้างสูงข้อดีก็จะใกล้เคียงกับตัว G Series จะเด่นในเรื่องการปรับเซตที่ดีกว่าเรื่อง Compression แล้วก็ Rebound ปรับได้เหมาะสมกับตัวผู้ขับขี่เหมือนเราได้ปรุงรสอาหารที่เราทานต่อมาเป็นการปรับโชคหน้า G Series อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะเป็นแท่งเหล็กที่แถมมาในชุดแล้วก็ตัวหกเหลี่ยมขันเริ่มโดยการเอาหกเหลี่ยมไปขันน็อตยึดสปริงหมุนทวนเข็มนาฬิกาแล้วก็นำแท่งเหล็กไปใส่ในช่องแล้วก็ขันท
วนเข็มนาฬิกาเป็นการบีบสปริงส่วนถ้าขันไปตามเข็มนาฬิกาจะเป็นการคลายสปริงปรับทั้งโชคซ้ายและโชคขวาให้เท่ากันแล้วก็เอาหกเหลี่ยมมาหมุนกลับให้แน่นพอประมาณไม่ต้องแน่นมากการหมุนปรับของตัว G-Top ก็เหมือนตัว G Series ก็คือตัว Preload ถ้าหมุนตามเข็มนาฬิกาจะเป็นการเพิ่ม Preload ถ้าหมุนทวนจะเป็นการลด Preload ส่วนการหมุน Compression ของ YS ก็คือจะหมุนที่ไปทาง High ก็คือปรับให้แน่นสุดแล้วก็คลายออกมาการนับคลิกของทาง YS ก็คือเมื่อปรับไปทาง High จนสุดแล้วบิดกลับมานับ1แล้วก็บิดทีละคลิกนับตามทีละ2 3 4ส่วนรีบาวจะอยู่ใต้ตัวถังนะครับก็ถ้าหมุนไปด้าน High ก็คือตามเข็มนาฬิกาถ้าหมุนไปด้านซอฟก็คือทวนเข็มนาฬิกาปรับเหมือนกันนะครับก็คือบิดสุดให้ไปด้าน High ก่อนแล้วก็บิดกลับมาด้านซอฟนับทีละคลิกส่วนค่า Preload ดูที่ตรงไหนจะดูที่ตัวสปริงนะครับก็คือวัดตั้งแต่หัวสปริงจนถึงท้ายสปริงหน่วยจะเป็นมิลลิเมตรนะครับที่วัดให้ดูนี่จะอยู่ที่203มิลลิเมตรการตั้งค่าโชคของผมนะครับโชคหน้า G Series สปริงจะอยู่ที่185 Preload ผมตั้งไว้170ตั้งทั้ง2ต้นนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาให้เท่ากันต่อมาเป็นตัวโชคหลังนะครับ G-Top ตัวสปริงจะอยู่ที่215 Preload ผมตั้งไว้206มิลลิเมตรอันนี้ผมไม่ได้ปรับอะไรนะครับ Compression ผมตั้งไว้25คลิกส่วน Rebound ผมตั้งไว้17คลิกนะครับก็คือปรับไป High สุดแล้วก็ปรับออกมาไปทาง Soft นะครับทั้ง2ต้นต้องค่าเดียวกันค่าปรับโชคพวกนี้ครับก็ไม่ได้ฟิกหรือตายตัวอะไรนะครับขึ้นอยู่กับสไตล์การขับขี่และถนนที่เพื่อนๆขับไปนะครับผมถ้าเป็นถนนที่เรียบไม่มีทางขรุขระก็สามารถปรับให้มันลดลงมาได้หรือปรับให้มันเฟิร์มกว่านี้ได้แต่ถ้าเจอถนนที่ขรุขระเยอะๆต้องปรับไปทางซอฟต์เยอะๆเพื่อโชคไม่ได้ทำงานได้ดีสรุปก็คือโชคที่ผมใช้งานอยู่ก็ผมว่าค่อนข้างคุ้มมากๆเลยกับเงินที่จ่ายไปโชคที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นโชคที่ปรับได้3จุด Compression Rebound Preload มันจะปรับให้เราได้ตามการใช้งานมากที่สุดส่วนแบรนด์อื่นๆก็จะมีสไตล์ของเขาถ้าเป็น YS ก็จะเป็นสไตล์แบบนุ่มหนึบอยากเป็นอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆไปพิจารณานะครับว่าโชคแต่ละแบบแต่ละยี่ห้อมันจะเป็นยังไงหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังมองหาโชคกันอยู่นะครับว่าจะเป็นสไตล์ไหนส่วน YS นั้นจะเป็นสไตล์แบบนุ่มหนึบถ้าเป็นยี่ห้ออื่นๆอาจจะเป็นเฟิร์มมากกว่านี้อะไรเงี้ยครับก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับผมก็ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับขอบคุณครับ